เหล่าเซียนและปีศาจรวมตัวเพื่อเปิดศึกอาวุธลับจากสวรรค์จึงต้องกำเนิดขึ้นเมืองฉีซานจะรอดพ้นจากเหล่าสหายนักเวทของราชครูเหวินจ้งได้หรือไม่บุรุษลึกลับที่แปลงร่างได้ถึง72ร่างเขาเป็นใครเรื่องราวจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันต่อในตำนานห้องศิลป์มหาเทพกำเนิดตอนที่4กำเนิดสงครามผู้วิเศษครับหลังจากที่หวงเฟยหูก่อกบฏพาครอบครัวหนีผ่านด่านต่างๆจนสามารถไปถึงเมืองฉีซานแห่งแคว้นซีฉีได้สำเร็จราชครูเหวินจ้งก็ต้องหัวเสียกลับเมืองเฉาเกอไปและคิดว่าตนเองคงไม่ได้ถูกลิขิตให้จับกบฏหวงเฟยหูก่อนจะเรียกเหล่าขุนนางมาประชุมหาทางแก้ไขเรื่องการกบฏมากมายที่กำลังเกิดขึ้นในแผ่นดินและพวกเขาก็ได้ข้อสรุปว่าคงจะต้องทำสงครามกับทุกหัวเมืองที่แข็งข้อโดยเริ่มต้นจากการส่งจางกุยฟางแม่ทัพด่านมังกรเขียวให้ยกกองทัพฝั่งซางไปโจมตีกองทัพฝั่งโจของพระเจ้าอูในแคว้นซีฉีซึ่งตอนนี้นะครับที่เมืองฉีซานพระเจ้าอูที่รู้ว่าเมืองหลวงประกาศศึกเขาก็อนุญาตให้เจียงจื่อหยาดำเนินการทำสงครามอย่างเต็มรูปแบบเช่นเดียวกันกระทั่งเมื่อถึงเวลาที่กองทัพโจและกองทัพซางมาถึงสนามรบนอกประตูทางทิศใต้ของเมืองฉีซานกองทัพของเจียงจื่อหยาก็ออกไปต่อสู้อย่างดุเดือดในวันแรกเนี่ยนะครับจางกุยฟางได้ส่งแม่ทัพฝิงหลินออกไปนำทัพสู้รบส่วนเจียงจื่อหยาก็ส่งแม่ทัพที่เก่งกาจเรื่องทวนให้ออกไปประลองเพลงทวนกันอย่างสูสีจนกระทั่งเฟิงหลินพ่นดวงแก้วสีแดงออกมาจากปากซึ่งแสงของมันเนี่ยนะครับทำให้แม่ทัพของเจียงจื่อหยาตาบอดไปในทันทีแล้วก็ถูกทุบจนตายไปอย่างน่าเศร้าฝ่ายหวงเฟยหูที่ได้เผชิญหน้ากับจางกุยฟางการต่อสู้ของเขาทั้งสองก็ดุเดือดมากแต่จางกุยฟางเนี่ยเป็นบุคคลที่อันตรายที่สุดเพราะเขามีเวทมนต์คาถาประหลาดสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวได้เพียงแค่เขาเรียกชื่อของหวงเฟยหูแม่ทัพหวงเฟยหูก็ถูกคาถาควบคุมจนขยับตัวไม่ได้ชั่วขณะแต่ก็ยังโชคดีครับที่แม่ทัพเอกทั้ง4รีบมาหอบเอาร่างกลับเข้ากำแพงเมืองได้ทันก่อนที่จะถูกจับกุมตัวไปเมื่อเจียงจื่อหยาได้รู้อิทธิฤทธิ์ของจางกุยฟางแล้วเขาก็รีบสั่งถอยทัพกลับเข้าเมืองเพื่อความปลอดภัยก่อนแต่แม่ทัพหนานกงก๋อผู้หุนหันพันแล่นกลับไม่ยอมแพ้ยังคงพยายามต่อสู้กับจางกุยฟางต่อจนถูกมนต์คาถาเรียกชื่อสะกดร่างของจางกุยฟางเข้าควบคุมร่างกายแล้วถูกจับตัวไปได้ในที่สุดระหว่างที่สถานการณ์กำลังย่ำแย่นี้เองแหละครับไทอีเจินเหรินก็รับรู้ถึงความลำบากของเมืองฉีซานเขาจึงส่งนาจาให้ไปช่วยเหลือเจียงจื่อหยาทำศึกแต่นาจาเนี่ยก็ยังคงเป็นนาจาครับยังคงดื้อและก็ไม่ยอมทำตามที่อาจารย์บอกไทอีเจินเหรินจึงใช้วิธีหลอกนาจาว่าหากนาจาไปช่วยทำศึกครั้งนี้เขาจะถูกสลักชื่อให้เป็นเทพในอนาคตนาจาที่อยากจะเป็นเทพก็เลยรีบขี่กงล้อลมไฟไปช่วยเหลือเจียงจื่อหยาทันทีการมาของนาจานี้เองล่ะครับทำให้เจียงจื่อหยามีความหวังขึ้นมาอีกครั้งเขาสั่งถอดป้ายพักรบแล้วก็รีบตั้งทัพออกไปประจันหน้ากับกองทัพซางอีกครั้งโดยมีนาจาเป็นผู้นำไปต่อกรกับศัตรูความเก่งกาจของนาจาเนี่ยนะครับสร้างความเสียหายให้กับกองทัพศัตรูอย่างมากกำไลทองคำของนาจาสามารถจัดการแม่ทัพเฟิงหลินจนบาดเจ็บสาหัสและแม้จางกุยฟางจะพยายามใช้คาถาเรียกชื่อนาจาให้แน่นิ่งแต่คาถานั้นมันกลับไม่ได้ผลเพราะว่านาจาไม่ได้มีร่างกายเป็นเนื้อหนังที่ผูกติดกับวิญญาณเหมือนกับคนทั่วไปแต่ร่างกายของนาจานั้นถูกสร้างขึ้นมาจากดอกบัวจางกุยฟางจึงถูกกำไลทองคำของนาจาโจมตีที่แขนจนหักต้องรีบหนีกลับเข้าค่ายไปในที่สุดความพ่ายแพ้ครั้งนี้นะครับทำให้จางกุยฟางกระวนกระวายใจมากเขารีบส่งสารไปรายงานและก็ขอกำลังเสริมจากราชครูเหวินจ้งทันทีส่วนกองทัพโจที่ได้รับชัยชนะเพราะนาจาก็พากันเฉลิมฉลองรอศึกครั้งต่อไปเจียงจื่อหยาก็เลยใช้จังหวะนี้ขอลาพระเจ้าอู่สัก3 วันเพื่อเดินทางไปทำภารกิจของสวรรค์เขาเดินทางกลับไปยังยอดเขาคุนหลุนเพื่อไปพบกับหยวนซื่อเทียนจุนที่ตำหนักหยกสุญญตาและรับเอาบัญชีสถาปนาเทพเพื่อมารวบรวมรายชื่อของเทพต่อไปพร้อมกับรับมอบภารกิจสร้างแท่นสถาปนาเทพเพื่อเป็นจุดรวมวิญญาณบนเขาแคว้นซีฉีและก่อนที่เจียงจื่อหยาจะลงจากเขาคุนหลุนนี่เองล่ะครับหยวนซื่อเทียนจุนก็ได้เตือนเขาว่า
ตลอดการเดินทางกลับลงไปนั้นขอให้เขาจงเมินเฉยต่อเสียงเรียกไม่ต้องสนใจมันและก็เดินทางต่อไปอย่างมั่นคงเจียงจือหยาก็รับเอาคำของอาจารย์แล้วร่ำลากลับไปยังแคว้นซีฉีทันทีแต่ระหว่างการเดินทางกลับนี้เองล่ะครับก็ดันมีเสียงเรียกชื่อเจียงจือหยาตามหลังเขามาตลอดตอนแรกเนี่ยเจียงจือหยาก็ไม่ได้สนใจแต่ทว่าเสียงนั้นมันกลับยิ่งดังขึ้นเพราะความโกรธซึ่งเสียงนั้นนะครับมันเป็นเสียงของเสินกงเป้าศิษย์ร่วมสำนักของเจียงจือหยาที่รู้จักกันมานานกว่า40ปีเจียงจือหยาเนี่ยตกใจแล้วก็สำนึกผิดมากที่ไม่ขานรับเพื่อนจนในท้ายที่สุดนะครับเขาก็ยอมพูดคุยกับเสินกงเป้าและก็ได้รู้ว่าเขาเนี่ยไม่ควรจะรับคำทักทายเลยทั้งที่อาจารย์ได้เตือนเอาไว้แล้วเพราะว่าเสินกงเป้าเนี่ยต่อต้านพระเจ้าอูและเข้าข้างพระเจ้าโจ้หวังและเสินกงเป้าก็พยายามข่มขู่เจียงจือหยาแสดงอิทธิฤทธิ์ที่เหนือกว่าให้กับเจียงจือหยาได้ดูโดยการถอดหัวของเขาออกมาโยนเล่นโชว์และก็จะไม่ยอมให้เจียงจือหยาลงไปจากเขาคุนหลุนเด็ดขาดตอนนี้เองล่ะครับเซียนหนานจีเทพเจ้าแห่งขั้วโลกใต้ก็ยังรู้ถึงความเดือดร้อนของเจียงจือหยาเขาจึงมอบหมายให้ไปเฮ่อถงจือลูกศิษย์ของเขาแปลงกายเป็นนกกระเรียนไปช่วยเหลือเจียงจือหยาโดยการบินไปโฉบคว้าเอาหัวของเสินกงเป้าที่กำลังหมุนอยู่กลางอากาศแล้วนำมันไปโยนทิ้งที่ทะเลเหนือเสินกงเป้าเนี่ยตกใจมากเลยนะครับพยายามรีบวิ่งหาหัวตัวเองด้วยความสับสนแต่เจียงจือหยาที่เห็นแบบนั้นเนี่ยกลับรู้สึกผิดนะครับทุกคนด้วยความรักเพื่อนเจียงจือหยาจึงไปอ้อนวอนเซียนหนานจีให้ปลดปล่อยหัวของเสินกงเป้าให้มันกลับไปหาตัวดังเดิมเซียนหนานจีที่เห็นแก่เจียงจือหยาจึงยอมเอาหัวกลับมาคืนให้กับเสินกงเป้าอีกครั้งแต่เสินกงเป้าเนี่ยกลับไม่สำนึกนะครับปฏิญาณว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะทำให้แคว้นซีฉีต้องลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนแล้วก็แยกย้ายกันไปในที่สุดเจียงจือหยาไม่รอช้าครับรีบเหาะเดินทางข้ามทะเลตะวันออกเพื่อไปสร้างแท่นสถาปนาเทพบนเขาแห่งแคว้นซีฉีตามบัญชาของอาจารย์แต่ทว่าระหว่างทางนั้นเองก็ได้ปรากฏวิญญาณพเนจรตนหนึ่งชื่อว่าไปเจี้ยนโผล่ขึ้นมาจากกลางมหาสมุทรไปเจี้ยนเนี่ยนะครับเป็นวิญญาณเร่ร่อนรอการปลดปล่อยอยู่กลางทะเลมานานกว่า 1,000 ปีแล้วเมื่อเจียงจือหยาได้ทราบแบบนั้นเขาจึงปลดปล่อยวิญญาณของไปเจี้ยนให้เป็นอิสระแล้วก็พาเขาเดินทางไปยังเขาแห่งแคว้นซีฉีด้วยกันโดยเจียงจือหยาเนี่ยนะครับได้มอบหมายให้ไปเจี้ยนทำหน้าที่ควบคุมการสร้างแท่นสถาปนาเทพร่วมกับดวงไฟวิญญาณทั้ง5ที่เจียงจือหยาเคยกำราบไปเมื่อครั้งที่สร้างศาลาซ่งอี้เหรินการก่อสร้างแท่นสถาปนาเทพจึงดำเนินไปได้อย่างรวดเร็วและราบรื่นจนภารกิจสวรรค์สำเร็จลุล่วงเจียงจือหยาจึงเดินทางกลับเมืองฉีซานเพื่อทำศึกกับจางกุ๋ยฟางต่อไปซึ่งตอนนี้นะครับจางกุ๋ยฟางและเฟิงหลินก็ยกทัพกลับมาต่อสู้อีกครั้งแม้จะยังไม่ได้กำลังเสริมจากราชคูเหวินจ้งก็ตามท่ามกลางความโอลหม่านของสงครามนี้เองล่ะครับนาจาก็ปรากฏตัวกลางสนามรบสังหารไพรพลที่เหลือของกองทัพซางจนหมดสิ้นจางกุ๋ยฟางและเฟิงหลินเนี่ยหวาดกลัวนาจาอย่างมากพวกเขาจึงเลือกที่จะหนีเอาตัวรอดพาทหารที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดหลบไปซ่อนตัวอยู่ในเขาแห่งหนึ่งแล้วก็รีบส่งสารไปขอกำลังเสริมจากเมืองหลวงอีกครั้งฝ่ายราชคูเหวินจ้งที่เห็นสารขอกำลังเสริมถึง2 ครั้งก็ตระหนักได้ว่าศึกครั้งนี้มันหนักหนาเกินกว่าที่จางกุ๋ยฟางจะรับมือได้ราชคูเหวินจ้งจึงรีบเหาะไปยังเกาะก้าวมังกรเพื่อขอความช่วยเหลือจาก4 ยอดฝีมือเพื่อนเก่าแก่ของเขาที่ประกอบไปด้วยหวังหมอหยางเซินเกาโยเฉียนและหลี่ซิงป้าซึ่งทั้ง4ก็ยินดีจะช่วยเหลือราชคูเหวินจ้งอย่างเต็มที่พวกเขารีบนำกองทัพซางเดินทางไปสมทบกับจางกุ๋ยฟางอย่างรวดเร็วและบุกเข้าประชิดประตูเมืองซางทันทีโดย4 ยอดฝีมือเนี่ยนะครับขอเจรจาให้พระเจ้าอูกลับมาเป็นขุนนางของพระเจ้าโจ้หวังและให้ส่งตัวหวงเฟยหูกลับสู่เมืองหลวงแล้วก็จัดงานเลี้ยงต้อนรับให้แก่กองทัพของจางกุ๋ยฟางแล้วพวกเขาจะละเว้นไม่บุกทำลายเมืองฉีซานซึ่งเจียงจือหยาไม่ยอมทำแบบนั้นอยู่แล้วครับแต่4 ยอดฝีมือนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเอาชนะได้ง่ายๆเจียงจือหยาก็เลยออกอุบายขอเวลาคิดสัก3 วันเพื่อพิจารณาข้อตกลงซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะครับเจียงจือหยาเพียงต้องการเวลาไปขออาวุธเสริมจากอาจารย์หยวนซื่อเทียนจุนบนเขาคุนหลุนเท่านั้น
อาจารย์หยวนซื่อเทียนจุนจึงมอบสัตว์วิเศษซื่อปู้เซียงให้เป็นพาหนะและมอบอาวุธให้อีก2ชิ้นนั่นก็คือธงซิ่งหวงฉีสุดยอดของวิเศษสายป้องกันให้และก็มอบแส้ตีเทพเอาไว้ใช้ฟาดส่งวิญญาณศัตรูไปยังแท่นสถาปนาเทพเมื่อเจียงจือหยาได้อาวุธและสัตว์วิเศษมาเรียบร้อยแล้วเจียงจือหยาก็ขึ้นขี่มันเดินทางกลับไปยังเมืองฉีซานทันทีและหลังจากที่4ยอดฝีมือรอคำตอบจากเจียงจือหยาจนครบ3วันแล้วแต่ก็ไม่มีการตอบรับใดๆพวกเขาจึงตั้งกองทัพบุกเข้าโจมตีเมืองฉีซานทันทีกองทัพทั้งสองเนี่ยนะครับเริ่มห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดหวังหมอพุ่งเข้าโจมตีเจียงจือหยางด้วยความโกรธแต่ก็ไม่ทันได้ถึงตัวครับเพราะนาจาได้เข้ามาขวางเอาไว้เพื่อให้เจียงจือหยาหลบหนีไปซ่อนตัวในกลีบเมฆแต่หวังหมอนั้นเก่งมากเขาสลัดนาจาทิ้งแล้วก็ตามขึ้นไปบนฟ้าใช้ลูกแก้วสะบั้นปัทภีขว้างไปโจมตีเจียงจือหยาจนร่วงลงมาสลบอยู่บนพื้นดินก่อนที่หวังหมอจะชักดาบออกมากะว่าจะตัดหัวของเจียงจือหยาแต่ทันใดนั้นเองแหละครับเหมือนซูเทียนจุน12เซียนทองคำแห่งเขาคุนหลุนก็ปรากฏตัวแล้วพยายามโน้มน้าวให้หวังหมอหยุดการกระทำให้เขาเห็นแก่บัญชีสถาปนาเทพที่เจียงจือหยาจะต้องรับผิดชอบแต่หวังหมอเนี่ยก็ไม่ฟังผ่านไปโกรธเหวินซูเทียนจุนที่เข้ามาขัดจังหวะหวังหมอก็เลยหันปลายดาบไปยังเซียนเหวินซูหมายจะฆ่าเขาให้ตายแต่ว่าบัว7กลเนี่ยได้เข้ามาล้อมเขาเอาไว้ก่อนจังหวะนี้เองล่ะครับจินจาศิษย์ของเหวินซูพี่ชายของนาจาก็ปรากฏตัวแล้วก็จัดการลงดาบหวังหมอจนตายทันทีกลายเป็นวิญญาณดวงแรกที่เดินทางไปยังแท่นสถาปนาเทพหลังจากที่หวังหมอตายกองทัพของทั้งสองฝ่ายก็ยอมรับผลการรบในยกนี้พากันแยกย้ายกลับเข้าค่ายของตนเองไปหลังจากศึกครั้งนี้เองล่ะครับจินจาก็ตัดสินใจไม่กลับไปกับอาจารย์แต่จะขออยู่เป็นกำลังให้กับแคว้นซีฉีต่อไปไม่นานครับศึกในยกต่อไปก็เริ่มขึ้นจินจาและนาจาจึงได้ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อปกป้องเจียงจือหยาจาก3ยอดฝีมือที่เหลือซึ่งพวกเขาเนี่ยนะครับบุกโจมตีอย่างหนักหน่วงเจียงจือหยาที่หลบอยู่ข้างหลัง2พี่น้องจึงเห็นว่านี่เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะทดสอบแส้ตีเทพเขาจัดการฟาดแส้ขึ้นบนอากาศบังเกิดเป็นสายฟ้าฟาดลงมายังสนามรบผ่าลงกลางหัวเกาโหยเฉียนจนหัวแตกกระจายยอดฝีมือหยางเซินที่เห็นสหายถูกฆ่าไปอีกคนก็โกรธมากพยายามจะพุ่งเข้าไปโจมตีเจียงจือหยาเพื่อชำระแค้นนาจาก็เลยใช้กำไลทองคำเบี่ยงเบนความสนใจของเขาแล้วก็ให้จินจาใช้เสามังกรล่องหนจับตัวเขาเอาไว้ก่อนจะใช้ดาบสังหารเขาจนตายไปในที่สุดทำให้ในตอนนี้4ยอดฝีมือก็เหลือเพียงแค่หลี่ซิงป้าผู้เดียวเมื่อหลี่ซิงป้ารู้ว่าตัวเองสู้ไม่ไหวแน่ๆเขาจึงรีบขี่สัตว์วิเศษของตัวเองหลบหนีไปปล่อยให้เฟิงหลินและจางกุยฟางรับมือกันเองไม่นานครับแม่ทัพเฟิงหลินก็ถูกฆ่าตายในสนามรบเหลือก็แต่แม่ทัพจางกุยฟางผู้เดียวจางกุยฟางผู้ภักดีต่อราชวงศ์ซางอย่างมากเขาก็ไม่ยอมแพ้และก็ไม่ยอมหนีไปไหนนะครับพยายามต่อสู้ให้ถึงที่สุดจนกระทั่งเขาแน่ใจแล้วว่ายังไงก็คงจะไม่รอดจางกุยฟางจึงหยิบเอามีดขึ้นมาปลิดชีพตัวเองให้ตายไปพร้อมกับความจงรักภักดีต่อราชวงศ์ส่วนทางด้านหลี่ซิงป้าที่หนีทัพมากลางคันเขาก็เหาะหนีไปได้สักพักก่อนจะไปหยุดพักอยู่ที่เขาแห่งหนึ่งกะว่าจะเดินทางกลับเมืองหลวงไปรายงานเรื่องทั้งหมดให้แก่ราชครูเหวินจงแต่จู่ๆเนี่ยนะครับก็มีเสียงร้องเพลงของชายหนุ่มดังมาเข้าหูเขาซึ่งเสียงของชายหนุ่มคนนั้นก็คือมู่จาพี่ชายอีกคนหนึ่งของนาจาที่ได้รับภารกิจจากอาจารย์ผู่เสียนเจิ้นเหรินให้ออกมาตามหาและก็กำจัดหลี่ซิงป้าซึ่งมู่จาเนี่ยก็ตามหาเขามานานมากแล้วนะครับและวันนี้ก็ช่างโชคดีจริงๆที่เป้าหมายมาปรากฏตัวต่อหน้าของเขาเองหลี่ซิงป้าจึงตัดสินใจเหวี่ยงกระบองคู่เข้าไปต่อสู้กับมู่จาจึงหยิบตะขอแห่งหูออกมาป้องกันก่อนที่จะใช้มันฟาดกลับเข้าไปที่กลางหลังของหลี่ซิงป้าและก็ตัดหัวของเขาไปในที่สุดเมื่อมู่จาทำภารกิจสำเร็จแล้วเขาก็เดินทางไปยังเมืองฉีซานเพื่อเข้าร่วมกับจินจาและนาจาในการช่วยเหลือพระเจ้าอู่ทำศึกต่อไปฝ่ายราชครูเหวินจงหลังจากที่ได้รับรายงานว่าแม่ทัพทั้งหมดที่ส่งไปนั้นถูกฆ่าตายเกลี้ยงแล้วเขาก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้าเลยนะครับ
รีบส่งแม่ทัพหลู่สวงเฟยจ้งและก็โยฮุนให้นำทหาร 50,000 นายไปทำศึกกับแคว้นซีฉีทันทีและเนื่องจากว่าสงครามรอบนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นในช่วงของฤดูร้อนที่แสงแดดจ้าและอากาศร้อนระอุมากแม่ทัพหลู่สวงจึงใช้แผนแอบซุ่มโจมตีอยู่ใต้ตีนเขาแคว้นซีฉีเพื่อไม่ให้ทหารต้องทนกับอากาศที่ร้อนมากจนเกินไปส่วนเจียงจือหยาเนี่ยนะครับก็ทำการซ้อนแผนโดยการยกกองทัพโจขึ้นไปอยู่บนยอดเขาพร้อมกับสั่งให้ทหารทั้งหมดสวมผ้าขนสัตว์ในฤดูหนาวเอาไว้เมื่อกองทัพโจเคลื่อนพลออกมาพวกทหารซางที่ได้เห็นเนี่ยก็พากันหัวเราะอยู่ใต้เงาของเนินเขานะครับเพราะคิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคงกำลังทรมานอยู่กลางแดดในชุดที่คงจะร้อนน่าดูโดยหารู้ไม่ว่าเจียงจือหยาได้เตรียมการเอาไว้แล้วเพราะเจียงจือหยานั้นนะครับได้สร้างลานบูชาขึ้นมาเพื่อประกอบพิธีเรียกพายุหิมะมาถล่มภูเขาทำให้อากาศร้อนเปลี่ยนเป็นอากาศหนาวจัดในชั่วพริบตาแม่ทัพหลู่สวงและกองทัพเนี่ยตื่นตกใจอย่างมากต้องรีบถอยทัพออกจากที่ซ่อนแต่มันก็ไม่ทันการแล้วครับกองทัพซางค่อยๆกลายเป็นน้ำแข็งและสิ้นใจตายไปเกือบทั้งหมดและตอนนี้เองล่ะครับมันก็เป็นจุดจบของเฟยจ้งและโยฮุนสองเสนาบดีขี้ประจบสอพอตามคำทำนายที่จีซางเคยพูดเอาไว้ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะต้องตายเพราะน้ำแข็งนั่นเองหลังจากศึกพายุหิมะจบลงราชครูเหวินจงที่ได้ทราบข่าวก็ได้แต่เวทนาให้แก่3 ขุนนางแต่ราชครูก็ยังไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆนะครับเขาได้จัดการส่ง4 พี่น้องปีศาจผู้มีพลังเวทมนต์ที่สูงมากนั่นก็คือโมหลี่หงโมหลี่ซิงโมหลี่ไฮและโมหลี่โซ่ให้เป็นแม่ทัพนำกองทัพซางนับแสนนายไปโจมตีเมืองฉีซานทันทีและในศึกครั้งแรกนี้นะครับโมหลี่หงได้กางร่มปราบจักรวาลอาวุธวิเศษของเขาเพื่อปล่อยเปลวไฟสร้างควันดำปกคลุมไปทั่วทั้งท้องฟ้าแล้วก็ดูดซับเอาอาวุธของนาจาและแม่ทัพคนอื่นๆมาจนหมดส่วนโมหลี่ซิงก็เขย่าดาบเมคายกบังคับทุกคนที่เข้ามาในอาณาเขตพลังให้ใช้อาวุธที่ตัวเองถือฆ่าตัวเองให้ตายส่วนโมหลี่โซ่ก็ขี่ช้างเผือกปีศาจไปกลางสนามรบแล้วให้มันจับกินทหารฝั่งโจไปได้อย่างมากมายทำให้ศึกครั้งนี้กองทัพโจต้องสูญเสียกำลังทหารไปหลายหมื่นนายในชั่วพริบตาเจียงจือหยาจึงต้องรีบแขวนป้ายพักรบถอยทัพกลับเข้าเมืองไปก่อนแต่4 พี่น้องโมหลี่ไม่สนใจป้ายพักรบพวกเขายังคงมุ่งหน้าเข้าโจมตีกำแพงเมืองฉีซานต่อทันทีเจียงจือหยาจึงใช้เวทมนต์บันดาลน้ำจากทะเลเหนือให้มาล้อมเป็นกำแพงเมืองป้องกันอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ใช้ปืนใหญ่ธนูไฟต่อต้านการบุกรุกเอาไว้ซึ่งอาวุธของ4 พี่น้องปีศาจเนี่ยนะครับไม่สามารถจะทำลายกำแพงน้ำจากทะเลเหนือได้การบุกครั้งนี้จึงกินเวลายาวนานนับปีแต่ก็ยังไม่สามารถบุกเข้าเมืองฉีซานได้สำเร็จกองทัพฝั่งโจวเนี่ยนะครับแม้จะเกิดความสูญเสียอยู่ไม่น้อยแต่พวกเขาก็ไม่ยอมออกมารบนอกกำแพงเมืองจนมีอยู่วันหนึ่งครับที่นอกประตูเมืองฉีซานก็ปรากฏร่างของชายหนุ่มปริศนาเดินเข้ามาอาสาทำศึกให้กับเจียงจือหยาซึ่งเขาผู้นั้นมีชื่อว่าหยางเจี้ยนเป็นศิษย์ของวี่ติง1 ใน 12 เซียนทองคำแห่งเขาคุนหลุนและหยางเจี้ยนผู้นี้นะครับก็มีวิชาแปลงกายได้ถึง72 อย่างทั้งยังมีความมั่นอกมั่นใจเชื่อว่าตนเองมีความสามารถด้านเวทมนต์มากพอที่จะต่อกรกับ4 พี่น้องโมหลีได้หยางเจี้ยนจึงโน้มน้าวให้เจียงจือหยาถอดป้ายพักรบออกแล้วตั้งกองทัพออกไปต่อสู้แม้เจียงจือหยาไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่แต่ถ้าหากตั้งรับอยู่แต่ในกำแพงต่อไปยังไงก็คงจะไม่รอดเจียงจือหยาก็เลยตัดสินใจตั้งทัพถอดป้ายพักรบออกแล้วก็เดินทัพออกไปประจันหน้ากับข้าศึกนอกกำแพงเมืองอีกครั้ง4 พี่น้องปีศาจที่รอการรบมานานก็ตื่นเต้นมากที่จะได้รบอีกครั้งกองทัพของทั้ง2 ฝ่ายเข้าประจันหน้ากันอย่างดุเดือดกว่าครั้งก่อนแต่ทว่ากองทัพโจเนี่ยก็ยังคงเสียเปรียบจากอาวุธของ4 พี่น้องโมหลีอยู่ดีนะครับส่วนหยางเจี้ยนผู้ยืนยันความสามารถของตนเองก็ดันถูกช้างเผือกปีศาจของโมหลีโซวกลืนลงท้องไปซะงั้นเจียงจือหยาก็ได้แต่ท้อใจรีบสั่งไพร่พลให้กลับเข้ากำแพงเมืองอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่รู้เลยว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยหยางเจี้ยนยังไม่ตายแต่หยางเจี้ยนเนี่ยนะครับยอมถูกกินเข้าไปในตัวของช้างเผือกเพื่อที่จะลักลอบเข้าไปในค่ายของกองทัพซางอย่างแนบเนียน
ขณะที่การพักรบกำลังดำเนินอยู่นี้เองล่ะครับหยางเจี้ยนก็มุดออกมาจากร่างของช้างก่อนจะทุบหัวของมันจนตายคาที่จากนั้นหยางเจี้ยนก็แปลงร่างตัวเองสวมรอยเป็นช้างเผือกปีศาจแอบอยู่ในค่ายของกองทัพซางต่อไปกระทั่งสี่พี่น้องโมหลีเริ่มแผนการร้ายที่จะกำจัดเจียงจือหยาอีกครั้งโดยครั้งนี้นะครับพวกเขาได้ทำการส่งช้างเผือกปีศาจเข้าประตูเมืองไปอาละวาดไล่กินคนแต่ทว่าพอช้างเผือกเข้ามาประชิดประตูเมืองเจียงจือหยากลับเห็นเพียงแค่หยางเจี้ยนที่ถูกปล่อยออกมาจากค่ายของศัตรูหยางเจี้ยนก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับเจียงจือหยาได้ฟังพร้อมกับแปลงกายเป็นพังพรหางสั้นให้เขาดูเป็นขวัญตาก็เลยทำให้เจียงจือหยาเนี่ยเชื่อว่าหยางเจี้ยนสามารถแปลงกายได้จริงๆก่อนที่หยางเจี้ยนนะครับจะเสนอแผนการว่าเขาจะกลับเข้าไปในค่ายของกองทัพซางอีกครั้งในฐานะของช้างเผือกปีศาจแล้วก็จะขโมยอาวุธวิเศษออกมาให้ในค่ำคืนนั้นแหละครับหยางเจี้ยนก็แปลงกายกลับเป็นช้างเผือกปีศาจเดินกลับเข้าค่ายของสี่พี่น้องโมหลีไปซึ่งสี่พี่น้องโมหลีเนี่ยนะครับก็รู้ได้ทันทีว่าช้างเผือกปีศาจของพวกเขาไม่ได้กินคนฝ่ายตรงข้ามเลยแต่สี่พี่น้องโมหลีก็ไม่ได้กังวลพากันดื่มเหล้าเมาไม้กันต่อไปจนกระทั่งสี่พี่น้องหลับไปเพราะเมาสุราหยางเจี้ยนก็คืนร่างกลับเป็นมนุษย์แอบไปขโมยอาวุธของสี่พี่น้องอย่างเงียบๆแต่ก็ด้วยความเร่งรีบครับหยางเจี้ยนจึงขโมยได้เพียงแค่ร่มปราบจักรวาลของโมหลีหงเท่านั้นแต่แค่นี้ก็ถือว่าดีมากแล้วครับเพราะเมื่อศึกครั้งต่อไปมาถึงแม่ทัพทั้งหลายของทางฝั่งเจียงจือหยาก็สามารถใช้อาวุธของตัวเองต่อสู้ได้อย่างเต็มที่เพราะไม่ได้ถูกดูดซับพลังเหมือนกับครั้งก่อนๆและในศึกครั้งนี้นะครับหวงเทียนฮัวลูกชายของหวงเฟยหูก็ได้ขี่กิเลนยกถือหอกมังกรไฟและค้อนคู่ปลายทองคำมาเข้าร่วมต่อสู้ด้วยนอกจากนี้นะครับหวงเทียนฮัวยังได้ใช้ตะปูทะลวงใจ2 ดอกที่ซิงซุยเต้าเต๋อมอบให้จัดการปล่อยมันให้วิ่งไปไล่เจาะทะลุดวงใจของสี่พี่น้องโมหลีซึ่งแม้ว่าพวกสี่พี่น้องโมหลีจะพยายามวิ่งหลบหนีอย่างเต็มที่แล้วก็ตามแต่ก็ไม่รอดครับโมหลีไฮโมหลีหงและก็โมหลีซิงถูกตะปูทะลวงใจวิ่งทะลุกลางอกจนตายเหลือก็แต่เพียงโมหลีโซบนหลังช้างคนเดียวเท่านั้นและเมื่อโมหลีโซได้เห็นน้องๆตายจนหมดก็โกรธแค้นมากพยายามสั่งการให้ช้างเผือกไปไล่กินศัตรูแต่ถ้าว่าวันนี้เนี่ยนะครับช้างมันกลับไม่ทำตามคำสั่งของเขาแถมยังย้อนกลับมาไล่กระทืบเขาจนตายไปแทนก่อนที่เจ้าช้างเผือกปีศาจจะกลับคืนร่างเป็นหยางเจี้ยนนำชัยชนะกลับเข้าสู่เมืองฉีซานได้ในที่สุดค่ะไม่นานนะครับข่าวการตายของสี่พี่น้องโมหลีก็มาถึงราชครูเหวินจงราชครูเนี่ยรู้สึกแค้นใจมากและก็ตระหนักได้ว่าคงจะถึงเวลาแล้วละที่ตนเองจะเป็นผู้นำทัพไปจัดการศัตรูด้วยตัวเองราชครูเหวินจงเข้าไปร่ำราพระเจ้าโจวหวังแล้วก็จัดกองทัพใหญ่ด้วยจำนวนทหารมากถึง300,000 นายออกเดินทางไปยังเมืองฉีซานทันทีและเพื่อจะให้การเดินทางครั้งนี้ไปถึงที่หมายให้เร็วที่สุดราชครูเหวินจงจึงพากองทัพเดินผ่านลัดเลาะไปทางช่องเขาที่อันตรายและก็มีอุปสรรคจากกองโจรภูเขาและขณะที่ขบวนทัพเดินทางผ่านเข้าไปยังเขาบุปผาสีทองราชครูเหวินจงก็ได้รับรายงานเกี่ยวกับกองโจรในหุบเขาเขาไม่รอช้าครับรีบไปจัดการกับกองโจรด้วยตัวเองโดยการแยกตัวเข้าไปแฝงอยู่กับขบวนของกลุ่มโจรเพียงลำพังแต่ไม่นานก็โป๊ะแตกครับถูกหัวหน้าโจรเติ้งจงไล่ฆ่าแยกตัวออกจากกลุ่มโจรไปเมื่อรับสายตาแล้วนะครับราชครูเหวินจงก็บันดาลกำแพงทองคำขึ้นมาล้อมเติ้งจงเอาไว้แล้วก็นั่งรอกลุ่มโจรที่กำลังติดตามเข้ามาแบบชิวๆไม่นานครับกลุ่มโจรนำโดยเถารงและจางเจียก็ตามมาจนถึงแล้วก็เข้าโจมตีราชครูเหวินจงทันทีแต่ราชครูเหวินจงก็ใช้วิชาสร้างภาพมายาให้เถารงและจางเจียเห็นว่าตนเองอยู่กลางทะเลอันกว้างใหญ่ไม่สามารถขยับไปไหนมาไหนได้อีกแล้วก็ถูกราชครูเหวินจงจับตัวไปอีกคนจากนั้นไม่นานครับหัวหน้าโจรสูงสุดอย่างซินฮวนซึ่งซินฮวนเนี่ยนะครับเป็นโจรที่ร่างใหญ่โตทั้งยังมีปีกที่สามารถบินได้อย่างอิสระและก็มีความเก่งกาจอย่างมากแต่ซินฮวนเนี่ยก็ไม่ใช่คู่ปรับของราชครูเหวินจงเลยครับราชครูเหวินจงจัดการยกหินก้อนใหญ่มหึมาโยนใส่ซินฮวนจนต้องยอมแพ้และขอสวามิภักดิ์ต่อราชครูเหวินจงไปตลอดชีวิต
ราชครูเหวินจ้งก็เลยไว้ชีวิตโจรทุกคนก่อนจะชักชวนให้กองโจรทั้งหมดมาร่วมเป็นกองกำลังในกองทัพของเขาต่อไปการกำราบโจรในครั้งนี้เองล่ะครับทำให้ราชครูเหวินจ้งได้กำลังมาเพิ่มอีกมากกว่า10,000 คนออกเดินทางมุ่งตรงสู่เมืองฉีซานเพื่อไปปราบกบฏแห่งแคว้นซีฉีให้สิ้นซากต่อไปค่ะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวตำนานห้องศิลป์มหาเทพกำเนิดตอนที่4ที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย